สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับล่าสุดก็มีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับ Killing Floor 3ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาของอัปเดตซีซั่น4แล้วก็แพทที่กำลังจะมาก่อนอัปเดตซีซั่น4ในช่วงในเร็ววันนี้แล้วนะครับก็เนื้อหาข่าวสารก็มาจากทางเดฟทิปไว้นะครับที่เขาได้ไลฟ์สตรีมในหัวข้อ Office Hour ล่าสุดเลยนะครับมาเริ่มกันที่เนื้อหาของอัปเดตหลักซีซั่น4มีอะไรบ้างอย่างแรกก็จะมีสายอาชีพกันสลิงเกอร์เป็นสายอาชีพใหม่ที่จะมาพร้อมกับอาวุธระเบิดติดตัวแล้วก็เกจเจ็ตประจำสายอาชีพนี้นะครับถ้าถามว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมค่อยอธิบายในส่วนถัดไปแล้วกันนะฮะแล้วก็จะมีดูรี่ดอกเฟส2นะครับอันนี้จะเพิ่มอาวุธปืนรองอันเดิมที่เหลืออยู่ให้สามารถถือแบบอะคิมโบหรือถือแบบคู่ได้แล้วก็จะมีปืนพกของสายอาชีพไฟบัคนะครับมีของสายชับชูเตอร์นะแล้วก็ของสายอาชีพหมอที่ปืนพกจะสามารถถือแบบคู่ได้แล้วในอัปเดตซีซั่น4เอาจริงนี่ผมก็แอบคิดนะว่าปืนพกหมอคู่เนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมรอดูเลยคงได้ฮิลเพิ่มแบบดับเบิลปืนพกหมอนะน่าสนใจมากแล้วก็จะมีแพทที่ใหม่นะครับมีชื่อว่าลิงเป็นด่านแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลสภาพแวดล้อมก็เป็นทีมแบบสว่างนะแล้วก็ฟีลลิ่งเหมือนด่านลิงใน Killing Floor ภาค2เลยแต่ว่าของภาคนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเน้นไปทางอินดอร์มากกว่านะครับเน้นภายในตัวอาคารแล้วก็มีสะพานบันไดส่วนช่วงล่างให้เราเห็นสภาพใต้แท่นขุดเจาะน้ำมันเอาดอก็มีนะครับแต่เท่าที่ผมดูในคลิปเกมเพลย์ก็มีด้านนอกค่อนข้างน้อยนะครับด้านนอกก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์เป็นฉากๆนะแล้วก็จะมีลานกว้างที่พอให้ผู้เล่นวิ่งจูกได้นะแล้วก็ตามเนื้อเรื่องของด่านนี้นะครับมันเป็นสถานที่กบดานของตัวร้ายหลักในภาคนี้อย่างมอคอฟนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่ามอคอฟจะเป็นบอสตัวใหม่ในซีซั่น4ในส่วนของตัวบอสเดี๋ยวผมค่อยอธิบายเพิ่มเติมในช่วงถัดไปแล้วกันนะครับมาพร้อมกับระดับความยากใหม่ระดับซูไซดอลนะครับระดับความยากที่ลงตัวประจำแฟรนไชส์ Killing Floor ก็ได้กลับมาในซีซั่นนี้แล้วมี Quality of Life เด่นๆเพิ่มเติมด้วยในอัปเดตซีซั่น4ก็จะมีผู้เล่นนะครับสามารถจอยปาร์ตี้กับเพื่อนได้ในหน้าเมนูหลักแล้วถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็จะเหมือนของ Killing Floor ภาค2นั่นแหละนะครับที่สามารถชวนเพื่อนเข้าปาร์ตี้ก่อนแล้วค่อยจอยเข้าเกมพร้อมกันได้แล้วก็จะมีอันนี้คือดีมากนะครับผู้เล่นสามารถเลือกโบนัส ability ตอนเราคราฟของแต่งปืนได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาสุ่มหาโบนัส ability ที่เราอยากได้อันนี้ Big W สำหรับเดฟเลยนะครับเพราะว่า 80% ของเกมนี้ที่ทำให้เราเสียเวลามากสุดก็คือการสุ่มหาโบนัส ability ที่เราอยากได้นั่นแหละฮะหลังจากนี้ในที่สุดนะครับเราก็ไม่ต้องทรมานกับการสุ่มหาบัฟโบนัส ability แล้วในที่สุดก็เลือกเองได้สักทีและสุดท้ายนะครับตัวเกมจะมีออปชันให้เราสามารถแลกเปลี่ยนแมทเทียลได้เพื่อแมทเทียลที่เราฟาร์มได้จากในเกมอันไหนมีมากกว่าก็สามารถเอาไปแลกแมทเทียลอย่างอื่นที่เราต้องการได้นะโดยรวมอัปเดตซีซั่น4นี้นะครับคาดการณ์นะครับจะมาประมาณวันที่26กรกฎาคมปี2569หรืออีก1เดือนหลังจากนี้นะฮะก็ตามเวลาเขาดาวนะครับในเว็บไซต์ horizon.net นะที่ผมได้ทำคลิปวิเคราะห์ไว้แล้วแต่ที่ก่อนนะครับเราจะมีอีกหนึ่งอัปเดตนะที่จะมาก่อนอัปเดตซีซั่น4นะครับอันนี้ทางเดฟทิปไว้เขาคอนเฟิร์มมาในไลฟ์สตรีมเลยนะครับว่าตัวเกมจะอัปเดตด่านใหม่ที่มีชื่อว่า Onslaught ซึ่งกำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วสำหรับด่าน Onslaught นะครับจะเป็นด่านแรกของโหมด Endless นะซึ่งลักษณะด่านทางเดฟเขาบอกว่าจะคล้ายๆกับด่าน Dissector ในเกม Killing Floor 2 เลยนะครับคือด้วยลักษณะแมปที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีสิ่งกีดขวางเยอะมากนะรวมถึงมีกับดักตำฉากให้ผู้เล่นใช้เยอะแยะมากมายแล้วก็ทางเดฟทิปไว้เขาบอกเพิ่มเติมอีกว่าแมป Onslaught นี้นะครับจะเป็นแมปที่ใช้ฟาร์มพวกของ Material โดยเฉพาะเลยแล้วก็จะมาในเร็ววันนี้แล้วซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับทีนี้นะครับเรามาลงลึกอาวุธประจำตัวของสายอาชีพกันสลิงเกอร์สายอาชีพใหม่ประจำซีซั่น4นะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มกันที่อาวุธ Secondary นะครับหรือว่าอาวุธรองเริ่มต้นประจำสายนี้อาวุธชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่าเดอร์คอนิกไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะเพราะว่าชื่อปืนเป็นภาษาเยอรมันตามนี้เลยนะครับแต่ดูจากทรงปืนก็เป็นปืนทรง HK P30L เอาเป็นว่าผมเรียกว่าปืน HK แล้วกันนะครับเป็นปืนไซส์อาร์มเริ่มต้นเหมือนปืนพกเริ่มต้นทั่วไปเลยใช้เน้นเก็บพวกตัวเล็กเป็นหลักๆนะซึ่งปืนพกนี้มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่สามารถติดเทเซอร์ที่ใต้ประกับปืนได้นะครับแล้วใช้โหมดการยิงอัลไฟเพื่อยิงเป็นกระแสไฟฟ้าช็อตพวกตัวเซตโดยรอบได้แต่ว่าการช็อตพวกตัวเซตในรอบเนี่ยมันจะดู OP มากเลยนะครับเป็นปืนที่ผมมองว่ามันใช้ข่าวคอนโทรลได้ดีนะแล้วก็เน้นเก็บเซตพวกตัวเล็กไปด้วยต่อมาจะเป็นอาวุธหลักนะครับหรืออาวุธ primary ของสายนี้นะครับเริ่มต้นกันที่อาวุธดู2058 Lawbringer นะครับ
อันนี้เป็นปืนพกลูกโม่ทรงเดียวกันกับ1858 Revolver ในเกม Killing Floor 2เลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือถ้าให้ดูจากของแต่งนะครับคือมันสามารถแต่งให้เหมือนปืน.500 แมกนัมได้ก็จะที่เห็นนะครับผมคิดว่าเกมภาคนี้เขาไม่น่าใส่.500 แมกนัมมานะครับก็เลยแบบแต่งปืนเองให้เหมือนกับ.500 แมกนัมเลยแต่หลักปืนนี้นะครับก็เป็นปืนลูกโม่ต้นเกมเทียร์ 1นะครับถัดมาก็จะเป็นปืนดูนะแอดเดอร์นะครับเป็นอาวุธเทียร์ 2ของสายการสลิงถ้าใครเคยดูหนังอย่างจอห์นวิกน่าจะคุ้นเคยกับปืนนี้ดีนะครับก็คือเป็นปืน TTI Pit Viper นั่นเองสามารถยิงแบบฟูลออโต้ได้นะครับแล้วก็มีความจุกระสุนในแม็กเยอะกว่าในหลายปืนแม็กละ20 นัดเลยนะครับเริ่มต้นเล่นแบบ2กระบอกก็ยิงได้ถึง40 นัดเลยอารมณ์เหมือนเล่นปืนก๊อก18ขนาดย่อมเลยนะครับต่อมาอาวุธเทียร์ 3จะเป็นปืนดีเซอร์เองเกิลคู่อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเป็นปืนพกคลาสสิกประจำสายการสลิงเกอร์ที่ต้องมีและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปืน AF2011A1 ก็ได้กลับมาในภาคนี้เช่นกันบอกเลยว่ายิงมันสะใจแน่นอนเป็นปืนพกกระบอกละ2 ลำกล้องแล้วก็ถูกจัดให้เป็นอาวุธเทียร์ 4ของสายนี้ด้วยมาในส่วนของระเบิดประจำตัวของสายการสลิงนะครับจะเป็นระเบิดที่มีชื่อว่า Gravity Grenade ระเบิดนี้นะครับจะดูดพวกเซตโดยรอบจากจุดที่เราปาระเบิดนะครับก่อนที่จะระเบิดที่หลังอารมณ์มันจะคล้ายๆเหมือนกับปืน DLC ในภาค2นะครับที่มีชื่อว่า Gravity Implorer นะฮะที่ยิงออกไปนะครับจะสร้างหลุมดำแบ็คโฮแล้วก็ดูดเซตโดยรอบแล้วก็ค่อยระเบิดออกระเบิดนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ว่าระเบิดนี้นะครับนอกจากที่จะดูดพวกตัวเซตโดยรอบแล้วเนี่ยถ้าเซตตัวนั้นไม่ตายจากแรงระเบิดจะทำให้ติดสตันด้วยนะฮะเป็นระเบิดที่ทั้งทำคาวคอนโทรลดีแล้วก็ช่วยให้ยิงหัวพวกตัวใหญ่ง่ายขึ้นด้วยส่วนแกดเจ็ตประจำสายอาชีพกันสลิงเกอร์นะครับจะมีชื่อว่า Fatal Focus ตัวละครจะหยิบปืนพกคู่ชิ้นพิเศษนะครับที่สามารถล็อกหัวกับล็อกจุดอ่อนของศัตรูได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ยิงออกมาเป็นไมโครมิสไซล์ที่มีเหล็กการยิงสูงมาก และอันนี้คือตารางสกิลของสายอาชีพกันสลิงเกอร์ตอนนี้เนื้อหารายละเอียดแต่ละสกิลเราจะยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ที่แน่เราจะเห็นสกิลประจำตัวก็จะมีอาวุธยิงไวขึ้นในช่วงรัสไทม์และก็อาวุธรีโหลดในช่วงรัสไทม์ไวขึ้นและก็ในหน้าตารางสกิลนะครับจะเห็นว่ามีเมนูแลกเปลี่ยนแมททีเรียลด้วยซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่านอกจากจะแลกเปลี่ยนแมททีเรียลชิ้นอื่นได้แล้วมันยังจะแลกเปลี่ยนเป็น potency point เพื่อเอามาแลกสกิลได้ด้วยอีกหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูอย่างที่บอกนะฮะตัวสกิลของสายการสลิงเกอร์นะครับมีบางสกิลที่ทำให้เลือดตัวละครเราเหลือ75หน่วยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสกิลอันไหนแต่ก็น่าจะเป็นสกิลที่เทรดเลือดแลกดาเมจนะอันนี้ผมเดานะครับก็ลดเลือดเราแต่ว่าเพิ่มดาเมจมากขึ้นอะไรอย่างนี้และแน่นอนนะครับมีสกิลดั้งเดิมที่กลับมาก็ไม่พ้นสกิลและ M up ภาคนี้อยู่ในหมวดเวล8นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อเราใช้สกิลและ M up แล้วเรายิงเฮดช็อตยิงหัวเซตได้มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับตอนที่เรายิงหัวเซตแต่
ในเรื่องของเสียง Sound Effect หรือว่าอินเทอร์เฟซนะครับอาจจะดูไม่โดดเด่นเท่าสกิล Level Up ในภาค 2 แต่ส่วนตัวผมคิดว่าก็ดูใช้ได้อยู่แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของอัปเดตนี้นะฮะก็ไม่พ้นบอสตัวใหม่ที่ชื่อว่ามอร์คอฟบอสตัวนี้ผมขอสรุปง่ายๆนะครับมันคือบอสเพทริอาร์คเวอร์ชันอัปเกรดเพทริอาร์ค 2.0 นะท่านผู้ชมไม่ว่าจะท่าทางการโจมตีของบอสที่ยิงโปรเจกไตล์แบบรัวๆได้เหมือนมินิกันกับการยิงบอลให้เด้งระเบิดใส่ผู้เล่นได้นอกจากเด้งแล้วมันจะยิงแบบ Impact ก็ได้ด้วยแถมล่องหนได้อีกนะฮะบอสตัวนี้และก็อีกอย่างนะครับบอสตัวนี้มันสามารถที่จะฮีลตัวเองได้ด้วยซึ่งตอนที่มันฮีลตัวเองมันจะเปิดโล่คล้ายๆกับบอสดร.ฮานในภาค 2 เลยนะครับจากนั้นมันจะดูดเลือดจากเซตที่อยู่รอบๆตัวมันแล้วก็ตัวเซตที่โดนดูดเลือดก็จะมีโล่กันด้วยคือถ้าไม่อยากให้บอสมันฮีลก็ยิงโล่ให้แตกนะหรือว่ายิงพวกลูกกระจอกให้ทันก็นี่คือเนื้อหาหลักทั้งหมดของซีซั่น 4 นะครับก็จะตามนี้แต่ก็จะมีดีเทลอีกเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ฟังมาจากไลฟ์สตรีมซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญแล้วก็เป็นไฮไลท์นะครับก็จะมีอาวุธหลักทั้งหมดของสายอาชีพกันสลิงเกอร์ในอัปเดตซีซั่น 4 ผู้เล่นจะใช้ได้แค่แบบคู่เท่านั้นนะครับจะยังเล่นแบบซิงเกิล1 กระบอกไม่ได้นะคืออาวุธหลักทั้งหมดของกันสลิงเกอร์จะยังเล่นแบบกระบอกเดียวไม่ได้แต่ในไลฟ์สตรีมนะครับทางเดฟที่ไว้เขาสัญญาว่าจะอัปเดตเพิ่มเติมในอนาคตนะครับเรื่องนี้และก็ในอัปเดตซีซั่น 4 จะมีการเพิ่มเสียงพูดให้กับตัวเซตอย่างพวกโบรดสเค้กแล้วก็เฟสพาวให้มันดูมีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาด้วยสกินชุดซีซั่นพาร์ทของซีซั่น 4 นะครับจะเป็นสกินชุดโฮซีนมาร์คเซเว่นอาร์เมอร์ให้ปลดนะฮะมีคอมิกคิงฟอร์ตอนใหม่ที่ปลดล็อกได้จากซีซั่นพาร์ทในซีซั่น 4 เช่นเดียวกันคอนเฟิร์มสายอาชีพเบอร์เซอร์เกอร์เป็นสายอาชีพใหม่ที่จะมีการอัปเดตในอนาคตวงเล็บว่าอาจจะเป็นปีหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้เดฟเขาบอกว่าสายอาชีพเบอร์เซอร์เกอร์ยังอยู่ในช่วงแรกเริ่มของการพัฒนาอยู่คอนเฟิร์มนะครับมีอาวุธมินิกันแล้วก็คิดเวกเตอร์เข้ามาในเกมแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเข้าวันไหนในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์แล้วก็มอดของเกมนี้นะครับทางเดฟทิปไว้เขาบอกว่ากำลังทำถ้าตามรถแมปก็มาช่วงปลายปีนี้นะครับโหมด VR กับ E โหมดจะยังไม่มีในเกมนี้นะฮะอันนี้ทิปไว้เขาบอกมาพวกสกินที่เป็นแบบลวดลายภาพเคลื่อนไหวคอนเฟิร์มว่าจะมีในอนาคตนะครับและสุดท้ายนะครับเราจะมีลีกแผนที่ใหม่ของอัปเดตฮาโลวีนกับด่านที่มีชื่อว่า Haunted Hotel โดยทางเดฟที่ไว้นะครับเขาบอกว่าแมปนี้จะให้ฟีลลิ่งเหมือนกับตอนที่เล่นด่าน Monster Ball ในภาค 2 จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันในฮาโลวีนปีนี้นะฮะโอเคนะครับก็นี่คือเนื้อหาทั้งหมดจากในสตรีม Office Hour ของทางเดฟทิปไว้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เกมนี้จะยังคงอัปเดตเรื่อยๆอย่างน้อยอาจจะถึงปีหน้าเลยส่วนตัวผมเชื่อว่าเกมนี้ยังไปต่อได้อีกยาวๆนะครับถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกคอนเทนต์แอสเซทเดิมๆจากภาค 2 เอามาใส่ในภาคนี้นะฮะแต่ส่วนตัวผมมองว่าโดยรวมก็ดูดีใช้ได้สำหรับเนื้อหาในคลิปก็จะประมาณนี้นะฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ